ถวนี้ก็คือผิงแบบเติบโตมาตั้งแต่เด็กเลยนะใช่ครับก็คือในซอยเนี่ยครับผมก็คือผมโตมาแล้วก็จะมีเพื่อนบ้านเยอะมากครับตอนเด็กๆก็มาซื้อขนมร้านนี้ครับซึ่งตอนนี้อาแปะก็ยังอยู่ขายของอยู่นะซึ่งโอ้วันนี้ก็ผ่านมา40 ปีแล้วครับตั้งแต่เด็กๆเลยครับแล้วเห็นบอกว่ามีโรลเลอร์เบดก็เล่นตรงนี้เหรอใช่ผมก็เล่นโรลเลอร์เบดตรงนี้แล้วก็ไปเล่นลูกแก้วอีกซอยหนึ่งแล้วก็ไปดูหนังกาวแปลงอีกซอยหนึ่งก็จะใช้ชีวิตตรงนี้ครับตั้งแต่เด็กเลยครับอยู่ตรงนี้ตลอดเลยครับซึ่งแต่เดิมก็คือบ้านผิงก็คือเป็นตึกแถวใช่แบบที่เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมใช่เมื่อก่อนบ้านผมก็จะเป็นแบบโซนประมาณนี้เลยครับเป็นตึกแถวประมาณนี้แล้วผมก็มาทำใหม่ครับเหมือนอยากจะให้ทุกคนมาอยู่ด้วยกันก็จะเป็นหน้าตาประมาณเปลี่ยนไปเยอะเลยนะบ้านผิงเองก็จะเป็น2คูหาใช่ไหมฮะใช่บ้านผมก็จะเหมือนเป็นตึกแถวทั่วไปเลยครับก็คือหน้ากว้าง4 เมตรแต่มันมี2 ห้องเหมือนข้างๆบ้านเลยครับข้อดีของเราคือเรามีพื้นที่ด้านหลังบ้านที่มันยาวหน้ากว้าง4 เมตรแต่ลึก40 เมตร40 เมตรเลยใช่ดังนั้น1 แปลงเนี่ยก็จะมีประมาณ40 ตารางวา2 แปลงก็คือ80 ตารางวาแล้วเราก็ทำดีไซน์ใหม่แต่ใช้โครงสร้างเดิมแต่ที่บอกว่า40 เมตรเนี่ยมีอย่างหนึ่งที่ผิงบอกก็คือมันเหมือนกับว่ามีแนวตึกแถวเดิมเนี่ยจะ12 เมตรใช่ไหมครับใช่แล้วก็มีพื้นที่เพิ่มเติมที่เหมือนเราซื้อเพิ่มอีกมันเป็นซื้อเพิ่มตอนที่เขาซื้อมากับตอนที่เป็นสมัยโบราณ50 ปีที่แล้วครับก็คือซื้อมันเป็นแพ็คแบบนี้เลยคือจะเป็นตึกแถวด้านหน้าแล้วก็จะเป็นพื้นที่ว่างด้านหลังเมื่อก่อนหลังบ้านเนี่ยผมจะทำเป็นสนามฟุตบอลเตะฟุตบอลเล่นกับเพื่อนในหมู่บ้านในซอยนี่ครับครับใช่ใช่แล้วตอนที่ผิงจะมารีโนเวทตึกแถวเดิมเนี่ยครับมีโจทย์อะไรยังไงบ้างตอนแรกที่จะทำบ้านหลังนี้ครับก็คือเราอยากจะมีบ้านที่มันอยู่ในเมืองที่รวมตัวกันของพี่น้องผมมีพี่น้อง5 คนอาทิตย์หนึ่งมาครั้งหนึ่งมาอยู่ด้วยกันครับมาทานข้าวมาเล่นกับหลานมาเจออากงเนี่ยครับดังนั้นตรงนี้ผมก็เลยทำให้มันเป็นห้องนอน12 ห้องนอนแล้วก็ทำที่จอดรถถ้าอยู่ในบ้านได้8ถ้าเอามาข้างนอกเนี่ยได้11 คันเลยซึ่งเราอยากจะให้มันตอบโจทย์ว่าใครมาก็สามารถเข้ามาพักได้แล้วก็เข้ามาอยู่ได้ตลอดนะครับโตไปเรามีครอบครัวมีอะไรใช่ไหมครับเราก็จะเหมือนว่าตัวนี้เราอยากจะแบบว่าหาเป็นบ้านที่เราเคยอยู่ตอนเด็กด้วยเพื่อจะรื้อฟื้นความทรงจำตอนเด็กแต่ว่าเราอยู่ในบริบทใหม่อยู่ในพื้นที่ใหม่แต่ว่าเราก็ยังอยู่ที่เดิมที่มันอยู่ในเมืองครับดังนั้นตัวนี้มันก็สะดวกในการเดินทางเข้ามาหากันและในส่วนของการดีไซน์ฟาสาดเอ็กซ์เทียร์ข้างนอกเนี่ยกิ่งมีดีไซน์ไว้ยังไงบ้างถ้าจากตัวนี้เหมือนเมื่อก่อนมันเป็นตึกแถวใช่ไหมครับดังนั้นผมก็เก็บโครงสร้างเดิมไว้เหมือนเดิมหมดเลยแต่เราแค่ทุบตัวผนังที่มันเคยทึบแบบข้างๆออกให้หมดเหลือโครงสร้างเดิมไว้ข้อดีของผมคือถ้าเป็นตึกแถวครับมันจะมีการศาสตร์ที่ไม่ได้ใช้ครับเหมือนข้างๆบ้านนี่ครับแบบนี้นะแต่ของผมคือตึกผมมันโชคดีตรงที่ว่าอาคารเก่าของบ้านผมเนี่ยมันเป็นบ้านหลังสุดท้ายดังนั้นเนี่ยผมสามารถตัดตัวนี้ออกได้ครับตัวที่มันเป็นการศาสตร์ออกได้แล้วก็สายไฟมันก็ลงบ้านผมบ้านสุดท้ายพอดีมันก็เลยทำให้ตัวนี้มันสามารถทำให้ตัวบ้านเนี่ยมันโปร่งขึ้นโดยการตัดสิ่งที่เราไม่ใช้ออกครับจริงๆถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นนะตรงนี้มันจะมีกันศาสตร์ที่เป็นเส้นแนวนอนอยู่ใช่ซึ่งจริงๆมันจะต้องต่อมาใช่แต่เมื่อก่อนเขามีกันศาสตร์ตามกฎหมายเขาเพื่อสำหรับบังแดดเวลาคนเดินแต่จริงๆชีวิตจริงบนโลกใบนี้หรือสมัยนี้มันไม่มีใครเดินแล้วครับมันไม่มีใครเดินมันเอาไว้สำหรับอะไรก็ไม่รู้ครับก็วางของคอมเพรสเซอร์อะไรอย่างเงี้ยนะแอร์อะไรผมว่ารู้สึกมันไม่ได้แบบตอบโจทย์แบบมันไม่ได้ make sense ในการทำกฎหมายแบบนี้ครับดังนั้นผมก็เลยแบบทำให้ดูว่าถ้าเราเอาตัวนี้ออกไปมันทำให้บ้านที่เราเป็นตึกแถวเก่าๆที่มันดูทึบๆครับมันดูโปร่งขึ้นมันจะกลายเป็นว่าพิงสามารถทำเส้นตั้งแบบนี้ขึ้นมาได้เลยแล้วมันก็ดูโปร่งขึ้นเยอะเลยนะครับใช่ให้มันดูโปร่งขึ้นทำให้ตัวด้านหน้าเนี่ยผมอยากให้มันเป็นทางทิศเหนือครับพี่แก๊ปอยากให้มันเห็นวิวเห็นแสงเข้ามาแล้วก็ระบายอากาศได้ดีมันก็กลายเป็นระแนงที่ผมใช้เป็นระแนงแบบไม้เทียมครับเพราะว่าอยากให้มันเป็นเทนแนนน้อยครับทีนี้ในการดีไซน์พวกจังหวะริทึมของส่วนที่บางทีมีแม็กยื่นมาหุบเข้าไปใส่ต้นไม้เข้าไปบ้างอย่างเงี้ยของแต่ละชั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรฮะจริงๆแล้วบ้านผมออกมาเท่าเดิมกับบ้านเก่าเท่ากันเลยฮะแต่ผมแค่เอาบางตัวเข้าไปข้างในเฉยครับดังนั้นพี่แก๊ปก็จะเห็นว่ามันดูยื่นหุบๆแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ยื่นมันเท่ากับตัวระเบียงบ้านเก่าเนี่ยครับแต่ว่าเราแค่เอาบางห้องที่เราแบบเหมือนห้องเนี้ยเราไม่ใช้แล้วก็ออกไปเหมือนตรงนี้ที่จะเป็นโถงทางเข้าที่เราไม่มีคานแล้วเราก็ทำให้มันหุบเข้าไปดังนั้นพี่แก๊ปจะเห็นว่าความจริงมันดูมันคันเทลีบมันเยอะจริงๆมันไม่ใช่มันแค่ไม่มีพื้นข้างล่างมันก็เลยเห็นท้องพื้นลึกเข้าไปนั่นแหละมันก็เป็นการแบบว่าเหมือนเราเล่นมิติแล้วก็แต่ว่ามิติเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าเขาเรียก requirement จากน้องๆว่าเขาอยากได้ห้องเล็กผมก็เลยบอกถ้าคุณอยากได้ห้องเล็กผมก็แค่เอาในห้องนี้ให้เป็นเล็กลงดังนั้นเวลาห้องเล็กลงผมเอาต้นไม้ไปลงคุณก็สามารถเจอกันได้คือทุกอย่างมันเหมือนว่ามันมีเหตุผลของมันครับเราแค่ชี้ให้มันออกมาดูดีแต่ว่าเราต้องให้มันตอบโจทย์ฟังก์ชันของคนในครอบครัวของผมก่อนครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนอกจากตัวระแนงไม้เทียมแล้วเนี่ยก็คือ
ตัวผนังหรือว่าเราจะเรียกว่าเป็นลักษณะกำแพงหรือเป็นฟินที่มันยื่นออกมาเนี่ยอันนี้มันจะเป็นคอนกรีตแบบหล่อในที่หมดเลยนะใช่ครับแต่ว่าถ้าเป็นฝั่งของเดิมมันจะเป็นตึกแถวเราไม่สามารถไปทุบผนังเก่าเขาได้ใช่ไหมครับพี่ผมก็ต้องหล่อเบิ้ลออกมาเหมือนเป็นผนังใหม่ที่ถ้าเป็นการรีโนเวทปกติเนี่ยเขาก็จะขัดทาสีแต่ผมไม่ชอบการที่ทาสีแล้วมันก็แตกร้าวแล้วก็ขัดใหม่แล้วก็ทาสีใหม่มันก็จะวนลูปเป็นอะไรที่มันแบบน่าเบื่อครับผมก็เลยรู้สึกว่าผมอยากจะได้แมททีเรียลมันดูยิ่งเก่ายิ่งดูสวยผมก็เลยคิดว่าวิธีการหล่อเนี่ยมันดูแข็งแรงด้วยแล้วมันก็ดูสวยด้วยก็เลยทำทั้งหมดเป็นวิธีการหล่อขึ้นมาครับก็คือจะคงผนังเดิมไว้แล้วก็หล่อส่วนใหม่เพิ่มเข้าไปอีกใช่เป็นแค่ผิวขึ้นมาหล่อเทขึ้นมาโอเคครับในส่วนของชั้นเนี่ยมีทั้งหมดกี่ชั้นนะผิงถ้าของเดิมจะเป็น4ชั้นครึ่งตามตึกแถวทั่วไปใช่ไหมครับแล้วก็จะมีชั้นลอยที่เป็นตึกแถวแล้วก็จะมีชั้นที่อยู่อาศัย4ชั้นครับซึ่งจากด้านหน้าตรงนี้เราก็จะเห็นว่าตึกแถว2ห้องตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะมีส่วนของความสูงที่ต่างกันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นชั้น1รวมกับชั้นลอยใช่พี่ครับแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นเหมือนดับเบิลรูมที่ขึ้นไปเลยเป็นชั้นครึ่งเลยนะครับซึ่งส่วนทางขวาตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นพื้นที่เหมือนเป็นโชว์รูมใช่ตรงนี้ก็จะเหมือนเป็นเซลล่าวายของผิงเองนะครับใช่อันนี้ก็จะเป็นเหมือนของสะสมผมครับใช่ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้ารวมถึงที่จอดรถด้วยก็จะเห็นว่าตัวความสูงของมันเนี่ยมันก็จะมีความสูงแบบ1ชั้นแล้วก็มีชั้นลอยครึ่งชั้นใช่เพราะว่าเราก็อยากเก็บไอตัวฟังก์ชันที่เป็นชั้นลอยของตึกแถวเก่าด้วยครับเพราะว่าเราอยากรู้สึกว่าถ้ามันโล่งเลยโอเคมันดูโปร่งนะจริงแต่ผมรู้สึกว่าพื้นที่การใช้สอยผมยังอยากได้ฟีลเหมือนตึกแถวเหมือนเดิมครับดังนั้นผมก็แค่ทำช่องเข้าจอดรถนะครับแค่มันเลยรถตู้แอลพาร์ตผมแค่นั้นเลยครับแล้วผมก็ดันให้มันสุดแล้วก็ส่วนข้างบนเนี่ยผมก็ใช้งานเป็นห้องประชุมครับเข้ามาเดี๋ยวจะให้ผิงพาเข้าไปด้านในนะครับแต่อยากจะบอกก่อนว่าภายนอกที่เราดูเนี่ยอาจจะเห็นเป็นตึกแถวและหลายคนเองก็น่าจะมีภาพจำว่าตึกแถวข้างในมันจะทึบๆสเปซมันไม่ค่อยโปร่งนะไม่มีคอร์ดไม่มีอะไรอย่างนี้แต่ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีคอร์ดด้วยซึ่งเดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบกันว่าวิธีการดีไซน์สเปซข้างในเป็นยังไงครับได้ครับนี่ก็เป็นส่วนทางเข้านะครับซึ่งเมื่อกี้ผิงก็บอกว่าเราก็จะกดให้มันต่ำเอาความสูงแค่พอเอาผ่านเข้าได้แล้วอย่างพื้นตรงที่จอดรถอันนี้เรียกเป็นกระเบื้องใช่ไหมฮะตัวนี้ก็จะเป็นกระเบื้องความจริงมันเป็นกระเบื้อง60แกรนิโตธรรมดาครับแต่ผมก็แค่อยากจะได้ลายของมันที่มันมีความถี่ผมก็แค่ให้ช่างเขาตัดออกมาเพราะเราค่อนข้างจะคุมงบครับดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยพอเราตัดออกมาเนี่ยมันจะได้เหมือนเป็นแพทเทิร์นที่มันดูมีความน่าสนใจมากขึ้นแต่ว่าในราคาเท่าเดิมครับเหมือนใช้แบบวิธีคิดที่มันเปลี่ยนไปว่าทำไมเราต้องปู60ทุกครั้งแล้วก็ตัดเป็น15 60แล้วก็วางธรรมดาครับแล้วก็ด้วยความที่บ้านเบี้ยวการที่เราทำกระเบื้องให้มันถี่มันจะรู้สึกว่าบ้านมันไม่เบี้ยวเราซอยเหมือนเวลาพี่ทำส่วนโค้งแล้วพี่มีชิ้นเล็กๆครับเลยทำให้รู้สึกว่ามันสามารถกลมกลืนไปกับตัวบ้านได้ครับอันนี้ก็จะเป็นว่าทำไมด้วยครับเหตุผลโอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนกันครับเดี๋ยวพาไปดูข้างบนกันทีคลิปนี้เรามีสปอนเซอร์ด้วยนะครับใครที่เจอปัญหามดบุกบ้านไม่ว่าจะเป็นห้องครัวห้องนอนห้องน้ำหรือว่าในรถนะครับแล้วก็อาจจะลองไปเซิร์ชในเน็ตเจอไลฟ์แฮกแบบว่าใช้น้ำส้มสายชูน้ำมะนาวหรือว่าโรยแป้งก็อาจจะรู้สึกว่ามันมีความยุ่งยากลำบากแล้วก็เลอะเทอะด้วยนะครับวันนี้ผมมี1วิธีในการกำจัดมดแบบง่ายๆครับด้วยการใช้เจลกำจัดมดควอนตัมจาก Envil นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นเจลใสที่สะอาดแล้วก็ไม่มีกลิ่นรบกวนด้วยนะครับข้อดีก็คือเพียงแค่เราหยอดเจลเนี่ยเป็นจุดเล็กๆแค่นั้นนะครับใช้งานง่ายสะดวกมากๆเลยนะครับซึ่งวิธีการนี้เนี่ยก็จะดีกว่าการที่เราไปจ้างคนมาฉีดพ่นสารเคมีที่บ้านแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของการฟุ้งกระจายด้วยครับวิธีการใช้งานแค่เราหยอดเจลตามทางเดินหรือบริเวณที่พบมดนะครับแล้วก็อาจจะระวังนิดนึงไม่หยอดในบริเวณที่มีเด็กหรือว่าสัตว์เลี้ยงเดินผ่านนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะหยอดในรถเนี่ยก็อาจจะเอากระดาษรองก่อนนะครับจะได้ทิ้งง่ายๆครับเจลตัวนี้ก็สามารถที่จะหยอดในห้องนอนได้นะครับเพราะว่าไม่เป็นอันตรายในขณะที่นอนหลับอยู่ครับหลังจากที่เราหยอดไปแล้วนะครับก็จะเห็นว่าตัวเจลเนี่ยมันมีความใสข้นนะครับเหมือนกับน้ำหวานเลยครับดังนั้นก็จะล่อให้ตัวมดเนี่ยมากินนะครับแต่ว่ามันจะไม่ออกฤทธิ์ในทันทีนะครับก็เลยกลายเป็นว่ามดงานเนี่ยมันก็จะพาตัวเจลเนี่ยกลับไปที่รังครับแล้วก็ไปป้อนให้กับนางพญารวมถึงตัวอ่อนส่งผลให้เกิดการจัดการต่อเนื่องถึงรังเลยครับ
โดยตัวเจลนี้เนี่ยจะเริ่มออกฤทธิ์ภายใน24ชั่วโมงแล้วก็ใช้ได้กับมดหลายสายพันธุ์โดยที่เราไม่ต้องกลัวว่าจะมีสัตว์อื่นมากินเลยนะครับเพราะว่ามีสารขมนอกจากนั้นตัวเจลมีส่วนผสมของเทคโนโลยี HVL ซึ่งทำให้เจลเนี่ยคงฤทธิ์ได้นานถึง3เดือนเลยครับในส่วนของคำเตือนก็คือห้ามรับประทานเลยนะครับแล้วก็หลังจากใช้งานเสร็จเนี่ยต้องล้างมือด้วยน้ำแล้วก็สบู่ทุกครั้งนะครับถ้าเกิดว่ามีการใช้ภาชนะร่วมด้วยเนี่ยก็ให้กำจัดภาชนะแล้วก็ไม่ทิ้งภาชนะลงในแหล่งน้ำสาธารณะนะครับใครที่สนใจเจลกำจัดมดควอนตัมจาก Enview ผมจะทิ้งคอนแทคไว้ให้บนหน้าจอรวมถึง description ใต้คลิปนะครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนชั้น3นะครับซึ่งก็คือเรานับว่าโอเค1คือที่จอดรถชั้น2คือชั้นลอยใช่ครับอันนี้คือชั้น3นะครับพี่เชื่อว่าหลายคนเองก็น่าจะงงเหมือนกันว่าข้างหน้าดูเป็นตึกแถวก็ดูทึบๆนะแต่ว่าข้างในดันมีคอร์ดสูงโปร่งทะลุแบบนี้เลยนะฮะเหมือนกับว่ามีการคว้านพื้นที่เลยทีนี้เราอยากให้ผิงอธิบายนิดนึงว่าด้วยความที่ตอนแรกผิงบอกว่าด้านหน้าเป็นตึกแถวแค่12เมตรแต่ทำไมพอเข้ามาด้านหลังเนี่ยเราดันมาเจอทั้งคอร์ดแล้วก็ข้างหลังยังมีพื้นที่ส่วนลิฟวิ่งเข้าไปอีกฮะของเดิมพื้นที่เป็นยังไงแล้วก็มันมีอาคารส่วนที่เราต่อเติมสร้างใหม่เพิ่มด้วยใช่ไหมฮะใช่ก็คืออย่างที่ผมบอกพี่แกไปครับข้างหน้าว่าจริงๆแล้วตึกแถวผมมันจะสุดแค่ประมาณเส้นนี้ครับลาย12เมตรที่เราคุยกันมันเป็นตึกแถวครับแล้วตรงนี้จะเป็นสนามฟุตบอลตอนที่ผมเด็กๆครับก็จะเป็นพื้นที่ตรงนี้พื้นที่โล่งๆเลยใช่แล้วคอร์ดเนี้ยที่มันเกิดขึ้นอ่ะไม่ใช่ว่าผมอยากใส่คอร์ดก่อนแล้วค่อยมันเป็นฟังก์ชันนะมันเกิดจากระยะล่นระหว่างอาคารเก่ากับอาคารใหม่ครับผมก็คือเอาความเขียวมาใส่แต่ผมไม่ได้เอาความเขียวมาใส่เป็นคอร์ดก่อนแล้วค่อยมาเป็นฟังก์ชันผมเอาฟังก์ชันก่อนแล้วค่อยมาเป็นตัวคอร์ดดังนั้นถ้าเกิดมองง่ายๆก็คือเหมือนมันแบ่งเป็น3ส่วนนะแล้วก็ส่วนด้านหน้าสุดเนี่ยผิงก็จะจัดให้เป็นห้องนอนหมดเลยเดี๋ยวเราไล่ขึ้นไปดู3 4 5เนี่ยจะเป็นห้องนอนคู่กันไปหมดเลยนะครับใช่เพราะว่าเราอยากให้พื้นที่มันเต็มที่ครับเหมือนเราใช้พื้นที่ให้มันเยอะที่สุดครับแล้วก็ตรงกลางก็เป็นบันไดที่แจกออกสู่หน้าหลังนะครับใช่ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะทีว่าเป็นพื้นที่เหมือนมีความเป็น Public หน่อยก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่คนในบ้านมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ใช่ครับพี่ครับเป็น Living แล้วก็จะมีห้องนอนแขกมีอะไรอย่างนี้ด้วยก็จะมีห้องนอนแขก2ห้องแต่เราก็แยก Circulation ไม่ให้เขาใช้บันไดรวมกับเจ้าของบ้านแยกกันครับโอเคฮะทีนี้ถ้าเกิดว่าให้ผิงพูดถึงการดีไซน์บริเวณตรงนี้นึงครับทั้งการเลือกต้นไม้หรืออย่างภายในเองก็ยังมีการล้อเอาส่วนของฟาสาดข้างหน้าที่เป็นแรงไม้เทียมกลับมาใช้เหมือนกันใช่ไหมครับซึ่งแรงไม้เทียมเนี่ยผมไม่ได้ทำเพื่อให้มันสวยนะครับผมทำมาเพื่อบังคอยร้อน คือมันเป็นฟังก์ชันหมดเลยครับให้ห้องนอนมันออกไปมองทิศเหนือเพราะผมรู้สึกว่าหน้าบ้านมันเป็นทิศเหนือมันเป็นแสงที่มันสวยอยู่แล้วครับทำไมเราต้องมาปิดหน้าบ้านให้มันดูทึบแล้วก็มองเข้าไปที่คอร์ดที่เดียวผมกลับมองว่าสิ่งที่เป็นธรรมชาติมันคือมูลค่าที่เราไม่ได้ต้องเสียเงินทำไมเราต้องไปตัดมันออกไปผมก็เลยเปลี่ยนว่าระแนงตรงนี้ที่มันเกิดมามันแค่บังว่าคอยร้อนที่มันไม่สวยแล้วมันทำให้ตัวต้นไม้กับตัวห้องนั่งเล่นผมไม่สวยเนี่ยมันก็เลยก็ต้องยอมลงทุนว่าตรงนี้มันเป็นพื้นเป็นระแนงแล้วกันที่มาเอาไว้สำหรับบังสายตาไม่ให้เห็นคอยร้อนแล้วก็อย่างต้นไม้ที่เลือกมาอันนี้เลือกเป็นต้นอะไรนะครับตอนนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรต้นกรดหรือบางคนเขาเรียกว่าต้นยีราฟครับผมอยากจะได้ต้นไม้ที่มันดูสูงกิ่งน้อยๆครับเพราะว่าถ้ามันกิ่งเยอะมันก็ดูทึบใช่ไหมพี่ เป็นกิ่งแนวตั้งเพราะเราชอบแนวตั้งอยู่แล้วครับแล้วก็ให้มันเป็นกิ่งบางๆแล้วก็เลยเลือกเป็นต้นกรดเข้ามาครับจริงๆก็ถือว่าเหมาะกับสเปซตรงนี้นะเพราะว่ามันก็กินพื้นที่เนี่ยตั้งแต่ชั้นลอย2 3 4 5ขึ้นไปนะครับก็จะแทงถึงดาดฟ้าเลยเพราะว่าตรงนี้ก็จะแบบเหมือนฝนตกลงมาแล้วพอมันมีกิ่งเล็กมันทำให้ทุกชั้นที่มันเห็นนะครับมันเห็นใบไม้ด้วยเหมือนเราอยู่ชั้นนี้เราก็จะเห็นเลเวลใบไม้พออีกชั้นนึงก็จะมีอีกเลเวลนึงพอข้างบนจะเป็นยอดก็เห็นอีกเลเวลนึงผมก็เลยว่ามันมีรายละเอียดของต้นไม้แล้วผมว่าทางความธรรมชาติผมว่ามันดูสวยงามครับแล้วก็อีกอย่างนึงคือถ้าพี่มองลงไปตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีการเจาะเป็นช่องด้วยนะครับบริเวณเหมือนเรียกว่าเป็นคอร์ดของชั้นลอยแล้วกันนะครับจะมีช่องที่เราเจาะไว้แล้วก็ตรงนี้แสงลงไปได้รวมถึงถ้าฝนตกก็ลงไปได้แล้วมันก็จะลงไปตรงที่จอดรถชั้น1เลยใช่ผมรู้สึกว่าการที่ฝนมันตกลงไปในบ้านนะบางคนจะรู้สึกว่าทำไมฝนมันเข้าบ้านได้แล้วมันจะรู้สึกมีแต่ถ้าเราออกแบบให้มันมีกัตเตอร์มีรางน้ำดีๆครับการที่มันมีฝนทำไมเราต้องเป็นหลีกหนีธรรมชาติผมว่า
มันไม่ได้ฝนทั้งบ้านนะมันเป็นแค่ช่องเล็กๆเพื่อให้ฝนลงระหว่างเราขับรถถ้าคุณขับรถออกไปข้างนอกฝนตกรถคุณจะเปียกอยู่แล้วคุณเข้ามาในบ้านมันก็มีแค่จุดเดียวแล้วมันได้ทั้งแสงได้ทั้งลมได้ทั้งแสงแดดควรจะไปปิดกั้นให้มันเป็นเหมือน cover ว่ารถเราต้องไม่มีฝนไม่แบบฝนไม่ตกผมว่ามันอาจจะแบบเสียความเป็นธรรมชาตินะครับผมรู้สึกว่าอย่างนั้นครับพี่จับผมรู้สึกว่าพอผมเปิดคอตัวนี้ผมสามารถคุยกับใครก็ได้ในบ้านด้วยช่องนี้จริงๆแล้วผมก็จะบอกผมเรียกแม่บ้านบอกแป้งเนี่ยเขาก็จะลงมาเลยเพราะว่าผมตะโกนผ่านช่องเนี่ยคือตะโกนจากนี้ขึ้นไปได้เลยพอผมเก็บเอาของหน่อยเขาก็จะลงมาทันทีเพราะทุกคนจะได้ยินเสียงกันมันจะเหมือนเป็นผนังที่มันบล็อกขึ้นมาครับเวลาเราคุยกันมันก็จะกล้องขึ้นมาเลยครับจริงๆต้องบอกว่าตอนแรกที่เห็นรูปภาพบ้านของผิงเองเนี่ยพี่นึกย้อนไปถึงเหมือนบ้านในเวียดนามเราจะเห็นว่าเวียดนามจะมีบ้านที่เป็นลักษณะตึกแถวเยอะแล้วก็หลายๆครั้งมันก็จะเป็นทรงนี้ครับบ้านทรงสูงข้างในก็หน้าแคบแล้วก็ข้างในก็ลึกๆวิธีการหนึ่งที่เขาทำก็คือการเจาะให้มันมีขอดตรงกลางเหมือนบ้านภูเก็ตใช่ไหมครับบ้านเก่าภูเก็ตที่มันมีขอดมีบ่อน้ำก็ผมว่าก็น่าจะประมาณนั้นครับเหมือนพอมันลึกแล้วถ้าเราเป็นทึบหมดเลยผมว่าชีวิตของคนที่อยู่มันก็จะดูเหมือนเป็นห้องแถวที่มันดูทึบๆเป็นห้องเช่าอ่ะแต่ถ้าเรามีแสงคือมนุษย์เราต้องมีแบบลมมีแสงธรรมชาติที่เราต้องโดนใช่ไหมครับพอเราเห็นพวกนี้เรารู้สึกว่าเรารีเฟรชเราตื่นมาเราจะมีพลังในการทำงานมากขึ้นเหมือนเราก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติผมว่าครับโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้นะครับเราจะไปดูฝั่งหน้าบ้านก่อนแล้วกันก็ที่บอกว่าจะมีอยู่2ห้องนอนนะครับแต่เดี๋ยวอาจจะเลือกเข้าสัก1ห้องครับโอเคได้ให้ผิงพาไปครับผิงก็พามาดูห้องนอนทางฝั่งหน้าบ้านของชั้น3นะครับซึ่งก็จะมี2ห้องนะครับแล้วก็เป็น2ห้องที่มันเชื่อมกันได้ด้วยระเบียงตรงนี้ด้วยใช่ก็เหมือนตามความต้องการของน้องสาวครับน้องสาวก็บอกว่าต้องการห้องที่มันดูคอมแพคเล็กๆดังนั้นก็ไม่มีเหตุผลว่าถ้าเราทำใหญ่แล้วมันไม่ตอบโจทย์น้องครับเราก็เปลี่ยนพื้นที่ตรงที่เขาไม่ได้ใช้ครับเปลี่ยนเป็นระเบียงซึ่งระเบียงนี้ข้อดีคือมันได้แสงธรรมชาติเข้าห้องแต่ละคนด้วยข้อ2คือมันสามารถเชื่อมต่อกับห้องคุณแม่เวลาตอนเช้าตื่นมาเขายังไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้อะไรเขาอยากเจอคุณแม่เขาก็สามารถเปิดประตูตรงระเบียงครับแล้วออกมาคุยกันได้เลยครับแล้วก็ได้เป็นพื้นที่ที่เราสามารถจะใส่ต้นไม้แบบนี้ได้ใช่พอเราใส่ต้นไม้ตัวนี้ด้วยความมันเป็นต้นไม้แล้วเป็นด้านทิศเหนือครับเราก็เลยต้องทำให้ตัวข้างบนเนี่ยครับมันดูโปร่งขึ้นผมก็ต้องตัดตัวพื้นที่ตัวนี้ครับที่มันเป็นพื้นเดิมของตัวตึกแถวครับออกแล้วก็ทำให้ตัวเนี่ยมันดูโปร่งดูโล่งขึ้นเนี่ยครับซึ่งมันก็จะไปเอฟเฟกต์กับด้านหน้านะครับตัวส่วนของฟาซาดด้วยถ้าสมมุติว่าเราขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยมันจะมีจุดแรกที่ตอนแรกที่พี่ถามว่าทำไมบางส่วนมันมีแมสที่มันยื่นที่มันยื่นเพราะว่าเราไม่มีพื้นครับพอเราไม่มีพื้นของอีกชั้นหนึ่งครับมันจะทำให้เห็นท้องพื้นของชั้นบนนะครับได้ลึกมากแต่จริงๆแล้วมันก็ยืนอยู่บนโครงสร้างเดิมทั้งคานเดิมเสาเดิมเหมือนเดิมครับแต่เราแค่เอาตัวนี้ออกมันก็เป็นการตอบโจทย์อย่างที่ผมบอกพี่แจ๊คว่าเราแค่ตัดบางส่วนที่เราไม่ใช้แล้วทำให้มันมีมิติคือการกดมันเข้าไปแล้วมันก็กลายเกิดเป็นสเปซใหม่ที่เขาสามารถเชื่อมต่อได้ซึ่งจริงๆแล้วการที่เราคว้านตรงนี้ได้เนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์แค่ส่วนของชั้น3อย่างเดียวนะมันก็ขึ้นไปถึงชั้น4ด้วยที่คนที่อยู่ในห้องนอนชั้น4เนี่ยก็สามารถมองลงมาแล้วเขาก็จะมองลงมาเห็นต้นไม้ด้วยใช่ครับเขาได้ทั้งแสงธรรมชาติด้านหน้าแต่ถ้าวันไหนที่เขาต้องการความเป็น privacy เขาก็ปิดผ้าม่านเหมือนเราเป็นอยู่ด้วยกันแล้วเป็นแบบพี่น้องกันนะผมก็ยังรู้สึกว่าการที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็อยากมีอารมณ์แบบอยากเจอกันบ้างอยากแบบเปิดหน้าต่างมาแบบ Good Morning กันบ้างครับผมรู้สึกว่ามันก็อาจจะเป็นรายละเอียดที่แบบว่าเราใช้ชีวิตแบบมันมีปฏิสัมพันธ์กันในครอบครัวมากขึ้นครับมันก็เลยกลายเป็นขอนนี้ขึ้นมาครับทีนี้มีอย่างหนึ่งที่ผิงบอกพี่ก็คือพื้นที่ทางฝั่งด้านหน้าของทั้งชั้น3 4 5เนี่ยจะเป็นห้องนอนหมดเลยใช่ซึ่งตอนแรกพี่ก็แอบสงสัยนิดนึงว่าทำไมเราถึงไม่เอาห้องนอนไปไว้อาคารใหม่ด้านหลังเลยเพราะมันจะดูมีความแบบ private กว่าใช่ครับเป็นส่วนตัวมากกว่าครับแต่ที่ผมทำห้องนอนทั้งหมดไว้ข้างหน้าครับเพราะว่า1เลยมันเป็นอาคารเก่าครับถ้าเราจะใช้พื้นที่มันเต็มพื้นที่เป็นบล็อกเหมือนอพาร์ตเมนต์ครับคุณก็ต้องใช้โครงสร้างเดิมที่เป็น4x12เนี่ยครับแต่เราปั๊มเป็นห้องนอนขึ้นมามันจะได้เขาเรียกว่ามันจะได้ capacity ในการออกแบบได้เต็มที่ที่สุดมันจะคุ้มกับพื้นที่เลยพื้นที่มันจะคุ้มส่วนด้านหลังเราทำเป็นห้องกินข้าวกับห้องนั่งเล่นได้เพราะว่ามันเป็นอาคารที่เราสร้างขึ้นมาใหม่มันก็ทำให้เราสามารถเปิดสเปซได้มันโปร่งได้แล้วพอเรารู้แล้วว่าข้างหน้าเราจะเป็นห้องนอนของแต่ละคนของในครอบครัวผมก็เอาเป็นกล่องๆครับเป็นไปวางแล้วก็ให้น้องๆทุกคนมาชี้ว่าเราอยากอยู่กับใครเราอยากจะเป็นบัดดี้กับพี่น้องคนไหนแล้วมันก็เกิดเป็นแต่ละชั้นนะครับทุกชั้นเนี่ยมันสามารถ
คือมันมีเหตุผลว่าทำไมมันถึงต้องเป็นแบบนี้ครับพี่แจ๊บโอเคทีนี้ในส่วนของห้องนอนก็จะเป็นการวางแปลนแบบเรียบง่ายแต่ว่ามีห้องน้ำให้ทุกห้องเลยใช่ไหมครับใช่ทุกห้องเหมือนตอนแรกเราได้โจทย์ว่าอากงก็คือพ่อผมครับเขาบอกว่าทุกห้องต้องใช้ชีวิตได้เหมือนคอนโดนะครับเราก็จะเหมือนทำเป็นมินิบาร์มีตู้เย็นมีที่ล้างจานมีไมโครเวฟครับบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนเขาอยากอยู่ในห้องเขาก็สามารถอยู่ในห้องเขาโดยไม่ต้องออกมาก็ได้แต่วันไหนที่แบบว่าพี่น้องผมมากินข้าวกันนะครับเราก็ออกไปจอยกันข้างนอกครับใช่แค่นั้นเลยครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวจากตรงนี้เราจะไปดูพื้นที่ฝั่งด้านหลังของชั้น3บ้านซึ่งก็จะเป็นส่วนของ living เป็นพื้นที่ที่สมาชิกในบ้านจะมารวมตัวกันใช่ใช่ครับโอเคครับเดี๋ยวให้พิงพาไปฮะเป็นสเปซที่เชื่อมต่อชั้น3ชั้น4เลยนะครับด้านหลังเนี่ยก็คือมันจะเป็นอาคารที่สร้างขึ้นมาใหม่นะใช่แล้วก็ผิงก็จะวางไว้เป็นพื้นที่ส่วนกลางที่แบบสมาชิกในบ้านมารวมตัวกันได้ใช่ใช่ครับตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนห้องนั่งเล่นครับก็จะไว้ดูทีวีเวลาเราดูมูฟวี่ไนท์กับที่บ้านนะครับก็จะมีครอบครัวมีลูกผมอะไรเงี้ยเขาจะมานั่งเล่นตรงนี้แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นพื้นที่กินข้าวเวลาเรานั่งทานข้าวกันก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วส่วนด้านหลังก็จะเป็นห้องครัวแต่ของผมบ้านผมก็คือตามฟังก์ชันเลยครับผมจะไม่มีครัวฝรั่งเพราะว่าเราผัดอย่างเดียวดังนั้นมันต้องเป็นแค่ครัวไทยมันก็จะต้องแบบโปร่งแล้วก็ลมดีแล้วก็แบบผัดได้เต็มที่ผมก็เลยต้องมีกระจกกั้นอีกทีนึงเรื่องกลิ่นก็จะมีส่วนที่ออกไป outdoor เลยตรงนี้ก็เลยเหมือนเป็นแค่เคาน์เตอร์มีแบบว่าซิงค์มีอะไรนิดหน่อยเป็นซิงค์ไว้วางจานเวลาสมมติว่าเหมือนถ้าแบบในที่เราเรียนกันก็คือ pantry นะครับเวลามีข้าวก็วางไว้ก่อนมีกับข้าววางไว้ก่อนแล้วค่อยเอามาเสิร์ฟนี่ครับแล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นห้องน้ำซึ่งเป็นห้องน้ำ outdoor เพราะว่าเราก็ยังชอบเรื่องแสงเรื่องลมเรื่องฝนนะครับผมก็ยังชอบอยู่เมื่อกี้ไปดูห้องน้ำก็มองขึ้นไปก็เห็นกันว่าก็คือฝนตกลงมาก็คือลงมาได้เลยนะฮะใช่ที่มัน outdoor เพราะว่าผมจะเอาคอยล์ร้อนไปซ่อนแล้วมันต้องระบายอากาศได้ดังนั้นมันก็เลยต้องเป็นอย่างนั้นก็จะเห็นว่าในความเป็น outdoor ก็คือเหมือนผิงก็จะเจาะให้มันโล่งทะลุไปใช่เพื่อระบายอากาศของคอยล์ร้อนครับส่วนใหญ่เวลาเราวางคอยล์ร้อนเราจะวางนอกบ้านแต่เอาจริงๆแล้วการวางนอกบ้านนะครับเวลาเราเซอร์วิสมันยากมากมันไม่เหมือนผมก็ยังทึ่งนะที่ฮ่องกงเนี่ยครับเขาวางคอยล์ร้อนหน้าบ้านแบบตรงคอนโดสูงๆผมว่าเวลาเขาเซอร์วิสยังไงผมก็แบบทึ่งแต่ว่าเรารู้สึกว่าถ้ามีใครมาเซอร์วิสเราสามารถอยู่ในบ้านแล้วเราสามารถเซอร์วิสได้มันจะรู้สึกว่ามันแมนเทนแนนซ์ง่ายกว่าครับแล้วก็มันก็จะเป็นส่วนที่เข้าใจว่าห้องน้ำด้านบนมันเปิดออกมาเห็นมีหน้าต่างเปิดมาแล้วก็มองลงมาเห็นใช่แต่ว่ามันจะไม่ได้โป๊มากครับส่วนที่มันจะมีส่วนหนึ่งที่มันไม่โป๊กับส่วนที่เราล้างมือเราจะเห็นครับดังนั้นมันก็ต้องเหมือนแบบให้มันเห็นรายละเอียดด้วยมุมมองมันมุมมองใช่ครับแต่จริงก็เหมือนกับเราคว้านลงมาเลยแล้วก็ให้ได้ประโยชน์เรื่องแสงเรื่องลมกันหลายๆห้องนะใช่เพราะว่าไหนๆเราทำผนังที่เป็นผนังหล่อแล้วครับผมอยากให้ผนังหล่อเนี่ยมันเหมือนเป็นตัวกั้นกันแล้วก็สามารถมองเห็นผนังได้เต็มที่แล้วจะเห็นแสงที่มันตกกระทบไปตรงผนังของแต่ละห้องครับแล้วก็ส่วนของมุมกินข้าวตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็นประตูบานเลื่อนซึ่งแบบโหสูงเลยนะครับแล้วก็มองออกไปเห็นวิวฝั่งนี้ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นวิวโล่งที่มองเห็นท้องฟ้าได้เลยใช่ก็อย่างที่เมื่อกี้บอกเรื่องสายไฟครับว่าตึกแถวเรามันเป็นตึกแถวที่โชคดีหน่อยเพราะมันเป็นตึกแถวห้องสุดท้ายริมเลยนะฮะใช่แต่ก็ยังมีความโชคร้ายนิดนึงครับพี่แก๊ปว่าพอมันเป็นตึกแถวเราไม่สามารถหมุนอาคารได้เลยถ้าเราเป็นที่เปล่าใช่ไหมครับเราสามารถหมุนว่าฝั่งตะวันตกเราต้องทึบนะฝั่งตะวันออกรับแสงตอนเช้าเป็นแสงธรรมชาติแต่ด้วยบริบทของตึกเก่าผมก็ต้องเปิดหน้าต่างได้แค่ฝั่งเดียวที่เป็นบ้านเดียวใช่ไหมครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จริงๆมันคือฝั่งตะวันตกซึ่งมันค่อนข้างจะร้อนนะในช่วงบ่ายครับแต่เราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเรารู้สึกว่าแสงมันก็มาแต่ถ้าเราบล็อกมันเลยผมว่ามันยิ่งทำให้มันดูทึบครับเราก็ต้องยอมมันก็จะมีบริบทของมันที่เราไม่สามารถแก้ไขได้เราก็จะเปลี่ยนเป็นแบบว่าเอาม่านไปช่วยอะไรอย่างนี้ครับมากกว่าก็คือถ้าช่วงบ่ายๆก็อาจจะแสงเข้ามาตรงนี้ใช่เราก็ต้องมีม่านที่เอาไว้กรองแสงครับจริงๆมันมีอย่างหนึ่งที่ผิงบอกพี่ก็คือบ้านหลังนี้เนี่ยพยายามจะสร้างให้มีราคาต่อตารางเมตรที่แบบค่อนข้างจะถูกหน่อยนะฮะใช่แล้วก็อยากจะเหมือนผิงบอกด้วยว่าอยากจะให้คนที่ดูอยู่เนี่ยเขาได้เห็นมุมมองว่าจริงๆเราไม่จำเป็นต้องสร้างโดยที่แบบงบประมาณสูงก็ได้ก็สามารถใช้วัสดุที่มันแบบราคาไม่ได้สูงมากแต่ก็ยังใช้งานได้จริงใช่ไหมครับใช่ผมรู้สึกว่าวัสดุมันไม่จำเป็นจะต้องแพงแล้วก็ผมก็อยากจะให้คนที่อยากมีบ้านในฝันครับไม่จำเป็นจะต้องว่าเราต้องมีเงินก่อนแล้วเราจะถึงทำบ้านในฝันแต่ถ้าเราเลือกวัสดุที่มัน
ราคาโอเค ครับ ใช้งานได้แล้วก็เราแค่มีเขาเรียกว่ามีเซนส์ในการเลือกหน่อยผมว่าเรื่องนี้มันก็จะตอบโจทย์แต่ว่าชีวิตของคุณก็จะดูดีขึ้นแต่คุณยังอยู่ในงบประมาณที่คุณวางไว้แล้วทำให้ความฝันของทุกคนมันเป็นจริงได้ง่ายผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันไม่ได้เกินตัวครับผมว่าผมสามารถให้คำปรึกษาได้นะพี่แก๊ปว่าสมมติว่าคุณอยากจะทำบ้านแบบนี้แล้วควรจะใช้เป็นแบบไหนดีเราก็ต้องดูว่าเราใช้งานแบบอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพื้นพวกเนี้ยเราก็ใช้เป็นแบบกระเบื้องยางพี่แก๊ปผมเลือกตัวถูกสุดเลยไม่มีโฟมด้วย4 มิลก็ปูไปเลยแล้วผมแค่อยากจะได้เท็กเจอร์ที่เป็นไม้แล้วก็เวลาผมโดนน้ำมันจะไม่บวมก็เราก็แค่เอาฟังก์ชันเป็นหลักก่อนว่าเราใช้งานได้โอเคส่วนฝ้าเนี่ยผมก็ใช้เป็นตัวระแนงตัวที่เป็นไม้เทียมครับตัวที่ถูกที่สุดแต่ขอแค่ลบมุมเพื่อไม่ทำให้มันเกิดเส้นแค่นั้นเลยครับแล้วก็เอามาทาสีผมก็เป็นสีธรรมดาเพราะว่าสีธรรมดามันจะถูกกว่าสีที่เอาไปทาพวกไม้เทียมครับใช่แล้วก็ทำให้สีมันดูกลมกลืนกับตัวเฟอร์นิเจอร์เหมือนเราใช้เป็นแบบสีทาบ้านธรรมดาเลยธรรมดาเลยครับเหมือนสีทาฝ้าธรรมดาเลยครับเราแค่เลือกเบอร์สีแต่ถ้าถามว่าสู้ไม้จริงได้มันคนละแบบเลยครับมันคนละฟิลถ้าผมมีงบประมาณเยอะผมทำเป็นไม้จริงองค์กบไม้จริงมันดูสวยกว่าอยู่แล้วแต่ว่ามันแลกมากับมูลค่าเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนราคาที่มันสูงครับแล้วผมรู้สึกว่าเอาแบบนี้แหละทำให้แบบว่าเหมือนชีวิตของครอบครัวเราดีขึ้นดีกว่าใช่ครับแล้วอย่างตัวผนังเนี่ยฮะจริงๆเราก็จะเห็นร่องรอยของไม้แบบนะซึ่งค่อนข้างจะแบบวาไรตี้และหลากหลายมากจริงๆเห็นว่ามีการเลือกอยู่นานเหมือนกันใช่ไหมฮะโอ้ตอนทำตัวนี้เหมือนทำการทดลองเลยครับพี่แก๊ปคือตอนแรกผมก็ขี้งกพี่แก๊ปแรกเลยผมเอาไม้เขาเรียกว่าไม้แบบที่เอาไว้หล่อคอนกรีตครับที่เป็นไม้เป็นแผ่นๆครับเอามาต่อกันเป็นเส้นๆแล้วก็หล่อแล้วลองแกะมาดูแต่พอแกะมานั่นคือเป็นการทดลองรอบแรกพอแกะออกมาแล้วมันไม่มีเสี้ยนเลยมันไม่เห็นอะไรเลยมันเห็นเป็นแค่แผ่นๆต่อๆกันแล้วมันไม่สวยก็เลยยกเลิกไปคือมันจะไม่มี texture ไม่มีลายไม่เลยก็จะเป็นแบบคอนกรีตธรรมดาไม่มีลายไม่มีอะไรดูล้นๆไปหน่อยใช่รอบแรกก็คือจบไปก็คือเหมือนเฟลไม่ได้พอรอบ2เนี่ยก็เลยไปซื้อไอ้ตัวไม้เทียมครับใหญ่บ้างเล็กบ้างแล้วก็มาทำพอแกะออกมาอันนี้ยิ่งตลกเลยครับพี่แก๊ปแกะออกมาไอ้ตัวไม้เทียมครับมันหลุดออกมาติดคอนกรีตด้วย ผมก็ปวดหัวมากเลยแล้วพอสุดท้ายแล้วไปจบที่ตัวเป็นเหมือนเป็นไม้พื้นที่เป็นไม้เทียมอย่างเงี้ยเหมือน WPC เลยครับที่มันคล้ายๆพลาสติกครับแล้วเราก็ไปจบตัวนั้นแต่พอไปจบตัวนั้นด้วยความที่เรางบประมาณน้อยผมก็ไปซื้อตัวถูกสุดที่เป็นชิ้นเล็กครับแล้วเราก็มาเรียงกันแล้วผมก็ว่าเฮ้ยโอเคละมันแกะออกมาคือ1มันไม่ติดไม้แบบคอนกรีตครับ2คือมันได้ลายอย่างที่ผมอยากได้ผมก็เลยบอกให้ผู้รับเหมาบอกเอาตัวนี้แหละแล้วเราก็ดีไซน์แพทเทิร์นให้มันต่อกันแล้วก็ต้องคุยกับผู้รับเหมาด้วยว่าพื้นที่ในการยกตัวไม้แบบนะครับเท่าไหร่ที่คุณยกได้ด้วยคนเพราะว่าเป็นงานรีโนเวทมันทำยากมากครับที่เราจะถ้าทำใหม่เรามีเครนวางปุ๊บเททุกอย่างมันดูง่ายแต่พอมันเป็นตึกแถวที่เป็นของเก่าที่มันเข้าไม่มีอะไรเข้าได้เลยต้องผสมมือต้องอะไรครับคุณก็ต้องที่มันยกได้ไซส์เท่าไหร่ผมก็เอาตัวรายละเอียดตัวนั้นนะครับมาเขียนแบบว่าลายที่ผมอยากได้มันต้องอยู่ในกรอบที่ผู้รับเหมายกได้ครับก็คือไม่กว้างหรือว่ายาวเกินใช่มันก็ต้องเป็นแบบเหมือนอารมณ์แบบ4 คนหิ้วได้แล้วก็มานั่งประกอบแล้วก็เทดังนั้นในตัวนี้มันก็คือเหมือนเป็นการเรียนรู้ร่วมกันกับผู้รับเหมาด้วยครับเวลาทำเราก็จะมีเขาเรียกมีเทคนิคก็คือใช้น้ำมันเครื่องครับทาที่ไม้แบบเพราะว่าเวลาแกะออกมาเนี่ยมันจะไม่ติดกับปูนมากเพราะว่าถ้ามันติดกับปูนสักนิดนึงนะครับครั้งต่อไปในการใช้รอบ2รอบ3รอบ4ลายมันจะไม่ขึ้นพี่ครับเพราะว่าลายมันติดไปกับรอบแรกแล้วเหมือนมันไปฝังมันไปฝังเอาปูนไปฝังอยู่ในร่องไม้ที่ผมซื้อมาแล้วดังนั้นในตัวนี้มันก็จะเหมือนเป็นการแบบสูญเสียทรัพยากรแมททีเรียลของผมครับแล้วก็ต้องค่อยๆหาวิธีแบบทดลองกับผู้รับเหมาบางคนจะบอกว่าการหล่อผนังเนี่ยมันยากแล้วมันแพงผมว่ามันก็จริงมันถูกต้องเขาเลยมันแพงแต่ถ้าคุณเทียบดีๆต่อตารางเมตรครับก่ออิฐสมมติว่าตารางเมตรละรวม500ฉาบปูน150ทาสี150ครับแล้ววัฏจักรของการทำพวกนี้ครับก็คือก่ออิฐฉาบปูนทาสีแล้วก็เกิดรอยแตกร้าวแล้วก็ขัดใหม่ทาสีใหม่วงจรมันจะเป็นแบบนี้ครับพอเราเห็นพวกรอยแตกร้าวตามคอนโดบ่อยๆผมรู้สึกว่าเราไม่อยากจะ maintenance มาละเราก็เลยต้องเลือกว่าเราก็ยอมความที่มันไม่เรียบร้อยนี่แหละมันคือความสวยพี่จะเห็นว่าเราจี้ไว้ไม่แน่นปูนมันเป็นโพรงก็มันก็สวยของมันแต่ว่าเรารู้สึกว่าเวลามันเก่ามันก็จะเป็นแบบนี้แหละมันจะไม่ใช่แบบมานั่งซ่อมสีมานั่งเป็นแตกร้าวอย่างนี้ครับผมรู้สึกว่าถ้าเราเวทจริงๆแล้วอะใน long term ครับมันไม่ต้อง maintenance ครับโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้นะครับก็จะให้ผิงพาขึ้นไปดูชั้นบนซึ่งชั้นบนจริงมันจะเป็นพื้นที่เป็นห้องจริงๆตอนแรกออกแบบมาเป็นห้องนอนแขกสมมติว่าไม่มีแขกมาก็
ก็จะต้องขึ้นบันไดส่วนตัวของแขกก็คือชั้น4ของตรงนี้เนี่ยเราจะขึ้นได้แค่บันไดนี้บันไดเดียวบันไดกลางขึ้นไม่ได้เลยนะขึ้นไม่ได้แล้วก็ไม่มีส่วนอื่นที่ทะลุมาได้ด้วยไม่ได้ด้วยใช่ครับเราก็จะให้ความเป็นส่วนตัวของครอบครัวผมด้วยครับโอเคได้ครับงั้นเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูนะครับได้ครับพี่ครับชั้น4ครับก็จะเป็นทางเชื่อมระหว่าง2ห้องนอนที่เป็นของแขกครับครับซึ่งมันก็ยังเป็นโซนพื้นที่ส่วนของด้านหลังนะครับที่เมื่อกี้เราขึ้นจากตรง living นะใช่ใช่ครับทีนี้เมื่อกี้ตอนเดินขึ้นมาเนี่ยผิงก็มีเล่าว่าวิธีการในการดีไซน์ตรงบันไดตรงนี้เหมือนเราพยายามบีบสเปซให้มันแคบใช่ไหมพื้นที่มันก็ไม่ต้องเสียเยอะด้วยแล้วก็เราก็ได้สัมผัสเหมือนได้ฟีลลิ่งในการทำไม้แบบหล่อของคอนกรีตครับให้มันใกล้เราที่สุดครับแล้วเราก็บังคับให้ความบีบเนี่ยมันมองขึ้นไปข้างบนก็คือจะเป็นสกายไลท์ถ้ามองเห็นสกายไลท์มันจะเห็นต้นไม้ครับซึ่งตัวนั้นเป็นจุดโฟกัสที่ผมออกแบบไว้ว่าทุกคนที่เดินอยู่บนบันไดเนี่ยครับจะต้องมองที่สกายไลท์มันจะเห็นต้นไม้อยู่ครับแล้วพอมันเบลนกับตัวแสงที่มันตกกระทบตรงผนังครับมันก็จะได้อารมณ์ว่าอ๋อมันเป็นลายไม้อย่างนี้นะที่ผมอยากได้เลยครับผมก็เลยรู้สึกว่าฟิลเนี้ยที่ผมอยากให้แขกมาเห็นครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่คิดว่าน่าสนใจเลยก็คือพื้นที่ใต้บันไดปกติมันก็จะเป็นอาจจะเป็นเก็บของอะไรอย่างเงี้ยใช่ทั่วไปเขาจะทำเป็นเก็บของใช่ไหมครับพี่แก้วผมรู้สึกว่าผมยอมแลกห้องเก็บของครับแต่ว่ามันกลายเป็นช่องเปิดที่ทำให้ลมมันโฟลว์ในห้องนั่งเล่นผมว่ามันได้คุณค่ามากกว่าเมื่อกี้พี่ก็ไปชะโงกดูก็คือมันจะเป็นช่องที่เป็นหน้าต่างเปิดไปได้ใช่แล้วก็มันจะมองลงไปก็คือเห็นตรงที่จอดรถใช่ครับใช่แล้วก็พอเราเห็นบันไดที่มันเป็นท้องบันไดผมรู้สึกว่ามันก็เหมือนเป็นงานอาร์ตเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นแบบคอนกรีตแล้วก็เห็นเป็นบันไดหล่อจริงๆครับจริงๆต้องบอกว่าคือบ้านหลังนี้ถึงแม้ว่ามันจะเริ่มต้นด้วยการเป็นตึกแถวมีพื้นที่จำกัดแต่ว่าในทุกๆส่วนเนี่ยจริงๆถ้าเกิดว่าผิงสามารถจะเจาะช่องคว้านสเปซเพื่อให้แสงเข้าลมผ่านได้ใช่ก็พยายามจะทำให้มันได้มากที่สุดเลยนะใช่อันไหนที่มันทำได้หรืออันไหนเป็นพื้นที่ที่เราจะเป็นหลังคาแล้วเราไม่ได้ใช้ประโยชน์ในการยืนครับเราก็สามารถทำเป็นช่องแสงแล้วพอเราฟังก์ชันได้เรื่องลมได้ความเป็นอยู่ที่มันดีขึ้นมันก็จะมาเองครับพี่แกครับแล้วก็บนชั้นนี้อย่างที่บอกนะฮะก็จะมี2ห้องนอนแขกนะครับใช่ห้องนอนนึงก็จะอยู่ทางฝั่งด้านหลังตรงนี้นะครับฝั่งนู้นใช่ครับซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นห้องฟิตเนสก่อนนะครับคือตอนนี้มันยังไม่มีแขกมานอนครับพี่ครับผมก็เลยเอาฟิตเนสของเก่าๆที่ผมอยู่ที่ลาดกระบังครับมาวางไว้ที่นี่ก่อนใช่ครับกล่องตัวนี้เหมือนผมอยากจะทำให้มันเป็นกิมมิคว่าสมมติว่าเวลามีใครมาบ้านผมเนี่ยถ้าคุณเห็นกล่องเนี่ยคุณจะรู้เลยว่ามันคือบ้านผมเพราะว่ามันสามารถถ่ายจากบ้านนี้เลยใช่แล้วมันสามารถแล้วผมให้ทางวิศวกรคำนวณตัวนี้รับโหลดได้ประมาณ150กิโลกรัมต่อพื้นที่ตัวนี้ครับซึ่งเราสามารถยืนได้แบบสบายๆเลยผมอยากทำมาเพื่อจะให้เวลาผมออกมาจากห้องนอนฝั่งที่เป็นส่วนตัวของครอบครัวผมครับออกมาแล้วมันสามารถมองทะลุจากหน้าบ้านที่เป็นตึกแถวมองไปถึงห้องนี้ได้เลยสมมติวันหนึ่งที่แบบว่าห้องนี้มันกลายเป็นห้องเล่นของลูกก็มาเล่นแล้วลูกก็สามารถเป็นแบบสิ่งมีชีวิตที่มันเคลื่อนไหวทำให้บ้านมันมีชีวิตชีวาเราสามารถเห็นเขาเล่นได้เขาสามารถเห็นเราได้เหมือนบางทีเรากินข้าวกับพ่อแม่กงเขาก็สามารถมาเล่นมายืนมองตรงส่วนที่เป็นกล่องนี้ได้แล้วอย่างถ้าในแง่โครงสร้างครับการที่เรายึดตัวกล่องกระจกเข้ากับตัวกรอบวอลที่เราติดมันมีวิธีการยึดยังไงฮะถึงจะมั่นใจได้แบบโอเคมันปลอดภัยจริงๆแล้วผนังของผมเนี่ยมันเป็นผนังแบบหล่อในที่ดังนั้นมันแข็งโป๊กมากๆเลยครับมันจะไม่เหมือนแบบก่ออิฐฉาบปูที่มันเป็นกลวงๆแล้วเราค่อยยึดน็อตดังนั้นตัวนี้มันก็จะเหมือนการยึดกับคอนกรีตหล่อเลยแล้วเราก็ให้วิศวกรคำนวณแล้วก็จะมีพุกของเขาเบอร์รับน้ำหนักเท่าไหร่กระจกความหนาได้เท่าไหร่เพื่อจะรับโหลดได้เท่านี้แล้วคนที่เขาทำเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เขาทำพวกสกายวอล์กให้กับพวกใหญ่ๆครับให้แบบเจ้าที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจว่าเขาไม่ได้มั่วนิ่มครับแล้วพวกนี้มันเป็นเรื่องที่มันเซนซิทีฟมากแล้วมันต้องปลอดภัยดังนั้นตัวนี้อย่าทำเองต้องให้คนที่มีความเชี่ยวชาญและเรามีพอร์ตว่าเขาเคยทำอะไรมาแล้วก็มีรายละเอียดในการคำนวณครับเพื่อความเมคชัวร์ว่ามันจะไม่มีปัญหาตอนที่มีคนไปยืนอยู่นะได้ครับแล้วก็มาถึงอีกหนึ่งห้องก็จะอยู่หลังประตูบานเลื่อนนี่ครับนี่ครับเดี๋ยวให้ผิงเปิดให้ดูอันนี้จะเป็นห้องนอนแขกครับก็คือส่วนของเตียงโต๊ะทำงานตู้เสื้อผ้าจะอยู่ฝั่งนี้ใช่แต่ว่าห้องน้ำเนี่ยจะแยกออกไปอยู่ตรงโน้นใช่ไหมนี่ครับห้องน้ำอันนี้จะเป็นทางเชื่อมครับ
ที่เป็นสะพานซึ่งไอทางเชื่อมที่ไปห้องน้ำเนี่ยครับเหมือนก็มาอย่างที่บอกว่าครับมันมาเพราะว่ากล่องเนี่ยแหละครับเราอยากให้ตัวนี้มันมองเห็นช่องนี้ครับออกมาใครจะเดินไปไหนหรือใครจะทำอะไรเราก็สามารถคุยกันได้ใช่แค่นี้เลยครับเหมือนพี่รู้สึกว่าในแนวทางการดีไซน์ของผิงเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ตรงไปตรงมายึดเหตุผลหรือยึดการใช้งานเป็นหลักใช่ครับแล้วเราก็ทำตามนั้นไปแต่จะไม่ได้เริ่มจากความงามหรือว่าความเท่ว่าแบบอยากจะให้มันมีอะไรแบบนี้ใช่ไหมไม่เลยครับการทำแบบนี้ผมจะยึดคนที่อยู่เป็นอันดับหนึ่งก่อนแล้วก็พอมันได้ฟังก์ชันที่มันใช้งานได้ดีความสวยมันจะเป็นผลประโยชน์เพราะว่าความสวยมันเกิดจากการที่เราตัดสินใจเลือกว่าเราจะใช้อะไรครับอีกอย่างนึงที่น่าสนใจก็คือบริเวณที่ผิงยืนอยู่เนี่ยมันก็จะเห็นด้านบนว่ามีการเจาะเป็นสกายไลท์นะครับแล้วก็จริงสกายไลท์ที่ว่าเนี่ยมันก็เป็นเหมือนสกายวอล์กด้วยของชั้นบนใช่ไหมใช่ใช่ใช่พอมันมีกล่องตัวนี้ครับที่เป็นถ้าภาษาผมเรียกว่าพระประธานครับเป็นเหตุว่าทำไมต้องมีสะพานนี้ครับผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าผมอยู่ข้างบนแล้วผมอยากเห็นห้องนี้ด้วยอ่ะผมก็ต้องมีกระจกข้างบนด้วยแต่ด้วยว่ามันเป็นกระจกอย่างเดียวมันไม่ได้เพราะว่าตึกแถวผมแคบครับผมก็เลยทำให้ตัวนี้มันเป็นสกายวอล์กเลยก็คือสามารถเดินได้ด้วยได้แสงด้วยแล้วก็มองเห็นกล่องนี้ด้วยมันก็เลยเหมือนเป็นเหตุผลที่มันลิงก์กันครับว่าทำไมมันต้องมีโอเคครับจากตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะย้อนไปดูชั้น4แต่เป็นชั้น4ทางฝั่งด้านหน้าบ้างนะครับที่เป็นห้องนอนของครอบครัวครับเดี๋ยวลองไปดูซึ่งอย่างที่มีการคุยกันแล้วว่าจากตรงนี้เนี่ยเราจะเดินไปไม่ได้ก็ต้องเดินลงบันไดก่อนนะครับใช่เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ก็คืออยากแยกให้มันเป็นส่วนตัวของมุมนี้เลยงั้นถ้าเดี๋ยวเราจะไปชั้น4ฝั่งด้านหน้าเนี่ยเราก็จะเดินลงไปชั้น3ก่อนนะครับใช่แล้วก็ค่อยไปขึ้นเข้าใหม่ขึ้นบันไดตรงส่วนกลางแทนใช่ขึ้นบันไดอีกทีนึงครับโอเคครับได้ครับชั้น4ครับพี่แจ๊คครับผมเราอยู่ที่ตรงโถงกลางของชั้น4นะครับใช่ซึ่งตรงนี้เนี่ยอยากจะให้ทุกคนได้มาเห็นนะครับจุดที่เมื่อกี้ผิงยืนอยู่ก็คือตรงนี้นะใช่ที่เมื่อกี้คุยอยู่ฝั่งนู้นใช่ครับแล้วก็จากมุมนี้นะคะที่ผิงบอกว่าเขาอยากที่จะให้เวลาอยู่ห้องนอนแล้วมองมาเนี่ยมันสามารถจะทะลุเข้าไปที่ตัวอาคารใหม่ได้ใช่ก็คือเหมือนเราสามารถมองทะลุกระจกแผงนี้ครับแล้วก็มองเข้าไปถึงหลังบ้านได้เลยก็จะมองทะลุไปถึงไอตัวกล่องกระจกของห้องฟิตเนสได้เลยนะครับใช่ครับแล้วก็ตรงนี้เราจะไม่สามารถเข้าไปได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนแขกครับใช่ครับตรงนี้เราก็ตัดอยู่แค่ตรงนี้ครับซึ่งผิงก็จะทำเป็นแบบบานฟิกเลยใช่ครับก็จะเป็นบานให้แสงเข้าได้แต่ว่าออกมาไม่ได้ครับทีนี้อย่างนึงที่อยากถามก็คือเมื่อกี้เราเดินขึ้นบันไดมานะครับก็จะเห็นว่าจะมีการใช้ก๊าซบ็อกบริเวณโถงบันไดด้วยจริงๆเหมือนเราต้องการให้เกิดความกรองแสงระดับหนึ่งด้วยแล้วก็เป็นการเก็บเสียงไม่ให้เหมือนข้างบ้านรบกวนเราแล้วเราไม่รบกวนข้างบ้านด้วยครับดังนั้นเราก็เลยดีไซน์ให้แบบเราได้แสงแต่ว่ามีความเป็นส่วนตัวเราก็เลยคิดว่าเราหาวัสดุที่มันดูโปร่งแสงเข้ามาช่วยครับเวลาวัสดุที่มันโปร่งแสงแล้วมันสะท้อนกับแสงพี่แกจะเห็นแสงที่มันสาดเข้าไปที่ผนังคอนกรีตใช่ไหมครับแล้วพอมันสะท้อนกับบล็อกมันก็จะเหมือนเป็นอีกรายละเอียดหนึ่งของบ้านว่ามันมีมุมแบบสวยๆขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างนี้ครับครับถือว่าน่าสนใจเลยนะครับแล้วก็จริงๆในแต่ละชั้นเองก็จะมีการทำเป็นเหมือนกระถางไว้เนอะแล้วก็ปลูกต้นไม้ใช่คือถ้าเป็นธรรมดาเราอาจจะไม่มีกระถางก็ได้เพราะว่าพื้นที่ในการเดินขึ้นมันก็จะใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับแต่ด้วยบริบทจริงๆของบ้านผมเขาใช้ลิฟต์มากกว่าส่วนทางเดินเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นทางที่ผมสามารถ enjoy ตอนที่เดินขึ้นบันไดเพื่อออกกำลังกายแล้วก็จะมีแบบส่วนเล็กๆเวลาเราเดินแล้วรู้สึกสดชื่นมารดน้ำต้นไม้อะไรเงี้ยมันก็เหมือนได้ฟีลแบบมากกว่าครับทีนี้ส่วนของด้านหน้าบนชั้น4เนี่ยก็จะเป็น2ห้องนอนนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นห้องนอนของใครบ้างคะถ้าชั้นนี้จะเป็นห้องนอนของน้องชายครับน้องชายกับน้องสาวก็คือเราก็ใส่เฟอร์นิเจอร์ที่มันเป็นรอยตัวซะส่วนใหญ่ครับที่เราจะทำให้เขาก็คือจะเป็น pantry ที่เราบอกว่าเราสามารถอยู่ในห้องได้โดยที่ไม่ต้องออกมาแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้เขาแค่นั้นแล้วนอกนั้นเขาก็ใส่สิ่งที่เขาชอบของเขาไปเลยครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้เราขึ้นไปดูชั้น5ต่อได้ครับตอนนี้เราก็มาที่ชั้น5แล้วนะครับซึ่งชั้น5เนี่ยฝั่งด้านหน้าก็มี2ห้องนอนนะครับใช่ครับ
ก็จะเป็นห้องนอนของผิงของผมเลยใช่ครับก็คือเหมือนฟลอร์นี้จะเป็นของผมเลยก็จะเป็น2ห้องนอนเดียวที่เป็นผนังปูนที่ผมทำทั้งบ้านนะครับเพราะว่าผมชอบเหมือนเรียกว่างานคราฟที่มันไม่ต้องเรียบร้อยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นการตอบความสนองความต้องการผมแล้วว่าผมอยากนอนแบบนี้ครับซึ่งห้องนี้มันจะมีความพิเศษตรงที่มีบันไดวนขึ้นไปด้านบนได้ด้วยนะครับใช่แล้วก็จะเหมือนเป็นแบบดับเบิลสเปซขึ้นมาที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าผมแค่อยากนอนแล้วผมสามารถคุยกับลูกผมข้างบนได้สมมติเวลาผมนอนใช่ไหมแบบเหมือนหลับยังในหลับยังถ้ามันไม่ตอบจะมันนอนไปแล้วหรือว่าเราอาจจะคุยสตอรี่เรื่องนึงก่อนแล้วเราก็แบบหลับไปพร้อมกันเพราะว่าสเปซเนี่ยมันสามารถทำให้เราสามารถคุยแล้วมันสามารถได้ยินกันได้มันก็คือเป็นการฟังก์ชันและส่วนตัวที่มันเป็นบันไดวนนะครับเหตุผลหลักเลยที่มันมีบันไดเพราะว่าผมอยากให้ลูกผมทุกคนนะครับที่เขากลับมาจากโรงเรียนเขาสามารถเดินผ่านห้องนอนผมก่อนผมก็สามารถเห็นได้เหมือนลูกเป็ดเช็คชื่อครับอยากว่าnumber 1มาแล้ว number 2มาแล้ว number 3มาแล้วก็ขึ้นบันไดขึ้นไปแล้วเข้าไปห้องนอนเขาครับอันนี้ก็คือเป็นข้อแรกเลยว่าทำไมผมต้องมีบันได2คือบันไดมันจะเป็นแบบไหนล่ะผมมีพื้นที่ค่อนข้างจะแคบครับถ้าโจทย์ที่มันแคบที่สุดที่มันกินพื้นที่น้อยสุดคือบันไดลิงแต่บันไดลิงเนี่ยมันใช้งานไม่ได้มันใช้งานยากมากมันจะขนของอันตรายนะครับยากมากแล้วก็อันดับ2คือเอาแบบสบายก็คือจะเป็นบันไดเหล็กที่มันมีชั้นพักแต่ด้วยพื้นที่แล้วก็เหมือนแอเรียตรงนี้ผมคิดว่าบันไดวนกินพื้นที่น้อยสุดมันก็เลยโดนเลือกมาเป็นบันไดวนมันจะไม่ใช่ว่าผมเลือกบันไดวนมาก่อนเพราะว่าพื้นที่เพราะการใช้งานมันทำให้มันเป็นแบบนี้พี่แก๊ปซึ่งก็เตียงก็จะมีชั้นนี้แล้วก็ชั้นบนนะครับห้องน้ำเองก็มี2ชั้นเหมือนกันห้องน้ำก็จะมี2ชั้นแยกกันใช่ครับแต่วันหนึ่งที่ลูกผมโตขึ้นผมก็จะทำแอเรียด้านนอกที่มันมีบันไดส่วนตัวขึ้นไปห้องเขาได้เลยครับใช่ครับเพื่อความเป็นส่วนตัวครับใช่ครับแล้วก็อย่างนี้ก็คือมันจะมีเป็นประตูที่เปิดออกไปสู่ดาดฟ้าได้ด้วยใช่ไหมใช่ดาดฟ้าวิวสวยมากพี่แก๊ปครับต้องไปดูบนชั้น5ฝั่งด้านหลังเนี่ยมันก็จะถูกดีไซน์มาเป็นมีสระแบบนี้นะครับใช่ครับแล้วก็จะมีเหมือนสเต็ปทางเดินที่ค่อยๆเดินมาแล้วก็ตรงนี้เหมือนเป็นพาวิเลียนเป็นห้องพระใช่ครับมีน้ำให้มันดูแบบสดชื่นแล้วมันรีเฟกกับตัวต้นไม้ให้มันเห็นเงาต้นไม้ครับส่วนห้องพระเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าด้านหลังบ้านผมมันจะมีแทงน้ำใหญ่ๆครับดังนั้นผมก็เลยไม่รู้จะเอาอะไรมาบังมันแล้วป้าก็อยากจะได้ห้องพระสวยๆด้วยมันก็กลายเป็นว่าเกิดห้องพระห้องนี้ขึ้นมาทีหลังสุดเลยแต่จริงๆมุมนี้ก็ถือว่าพี่ว่าก็บรรยากาศดีนะเนี่ยเรามีต้นหลิวมีอะไรแบบนี้ใช่ตอนนี้ก็คือเหมือนเราอยากให้มันดูเหมือนบรรยากาศว่าถึงมันจะเป็นตึกแถวแต่เราก็สามารถสร้างบรรยากาศให้มันมีการเป็นอยู่ที่ร่วมกับธรรมชาติได้ครับส่วนพื้นที่ตรงบ่อน้ำเนี่ยตอนแรกคือผมก็ทำบ่อน้ำแล้วก็ไปติดต่อพวกที่มันเป็นระบบกรองครับเขาคิดผมบอกราคาแบบ150,000แบบแพงมากเลยเพื่อจะแบบต้องมีห้องกรองเพื่อทำให้น้ำมันไม่สกปรกครับแล้วผมด้วยบอกว่าผมไม่มีงบผมก็เปลี่ยนไปขอซื้อฝาที่มันเป็นเอาไว้อุดตัวสระว่ายน้ำครับมาซื้อแล้วมันก็สามารถเดรนน้ำได้แล้วก็เติมน้ำได้ในวันที่บอกว่าผมอยากได้น้ำผมก็เติมน้ำขึ้นมาวันไหนที่ผมไม่ต้องการน้ำมันก็จะกลายเป็นมัลติฟังก์ชันให้คุณพ่อผมครับเขาก็จะเอาต้นไม้มาปลูกบนนี้เลยมันสามารถเป็นพื้นที่ที่มันสามารถว่าเราไม่ได้เวสพื้นที่ของด่านฟ้านะอย่างนี้ก็คือวันที่เรามาถ่ายนี่ก็ปิดฝาเติมน้ำใช่พอเดี๋ยวถ่ายเสร็จปุ๊บก็ปล่อยน้ำออกแล้วก็จะเป็นพื้นแห้งๆที่คุณพ่อก็ปลูกต้นไม้ไปใช่แล้วก็สมมติถ้ามีเด็กมามีลูกมีของผมมาครับก็เป็นหลานอากงเขาก็จะมาเล่นน้ำตรงนี้เขาก็จะเหมือนว่าเป็นกิจกรรมมันเหมือนเป็นมัลติฟังก์ชันแล้วสมมติถ้าเราแบบมีกิจกรรมแบบนี้ทุกคนในบ้านก็อยากจะมาบ้านหลังนี้มันก็จะเหมือนเป็นแมกเนตที่ทำให้ทุกคนอยากมาเจอกันครับทีนี้พอได้ดูบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอยากถามผิงเหมือนกันว่าหลังจากที่ได้มาดีไซน์บ้านหลังนี้ผิงมีมุมมองอะไรที่อยากแชร์บ้างนะผมว่าทุกคนมีบ้านหลังแรกของตัวเองทุกวันนี้ที่อยู่แล้วครับแล้วก็ถ้าเราอยากจะรีโนเวทมันครับเพื่อจะให้ชีวิตมันดีขึ้นครับก็คือการใช้ชีวิตดีขึ้นมีความโปร่งมากขึ้นมีแสงธรรมชาติมากขึ้นคุณก็ต้องคิดคำตอบของตัวเองก่อนว่าเราเป็นคนแบบไหนใช้ชีวิตแบบไหนแล้วเราก็แค่หาผู้ออกแบบแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในการรีโนเวทบ้านผมว่าต้องเป็นวิศวกรในการดูโครงสร้างเป็น priority แรกคือ safety เลยครับเพราะว่าถ้าเราจะอยู่บ้านที่มันไม่ safety หรือคุณจะขี้งกบอกว่าผมไม่เอาผมว่าผมเอาผู้รับเหมามาเจ้านึงแล้วก็ทุบแล้วก็ผมก็ทำห้องของผมจริงๆแล้วการที่คุณทำอย่างนั้นโอเคคุณเซฟจริงนะคุณตัดเรื่องค่าฟรีในการออกแบบได้แต่ถ้าวันหนึ่งมันถล่มมาหรือมันไม่ปลอดภัยหรือคุณไม่ได้ไปขออนุญาตอย่างเงี้ยวันหนึ่งถ้ามันเกิดเรื่องความเสียหายที่คุณจะต้องเสียแค่10 บาทคุณอาจจะต้องเสีย1,000 บาท
แล้วความปลอดภัยคุณอีกอะ ครับ แบบมันตีมูลค่าไม่ได้ ผมเลยบอกว่าถ้าคนอยากจะรีโนเวทอะมันเป็นเรื่องดี ครับ คุณแค่หาคำตอบว่าชีวิตคุณน่ะในอนาคตคุณอยากจะเป็นอะไร อืม แล้วคุณก็จ้างคนที่มีประสบการณ์มา ครั ท บ ำแล้วก็ตอบโจทย์ชีวิตตัวเองชีวิตคนที่จะอยู่กับคุณอ่ะอย่าไปดูตาม Pinterest แล้วบอกว่าผมอยากได้บ้านแบบนี้ อืม แต่บ้านคุณหันหน้าไปอีกทิศนึงมันก็ทำแบบนี้ไม่ได้ อืม หรือถ้าคุณจะฝืนทำแล้วมันออกมาว่าคุณอยู่ไม่ดี ผมว่ามันเป็นอะไรที่มันไม่คุ้มค่า อืม ถึงเขาจะบอกว่าบ้านคุณสวย แต่คุณรู้อยู่ในใจอ่ะ อ่า ว่าคุณอยู่ไม่ได้ ครับ สุดท้ายแล้วอ่ะการเป็นอยู่เรามันก็เป็นอะไรที่มันซิมเพิลกินข้าวนอนหลับสบาย อืม ไม่ต้อง maintenance ไม่ต้องปวดหัว ค ผ รับ มว่าเรื่องนี้มันเป็นเบสิกของมนุษย์นะครับพอเรามันเบาลงครับชีวิตมันก็จะซิมเปิลมากขึ้น ครับ พอเราชีวิตซิมเปิลมากขึ้นเราก็จะมีเวลาไปทำในสิ่งที่เราอยากทำมากขึ้น ครับเพราะจริงๆหลังจากที่ได้ดูบ้านที่ผิงออกแบบ ก็จะเห็นตลอดว่าผิงก็จะสามารถอธิบายได้ว่าทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันมี ใช่ ความตรงไปตรงมา ใช่ แล้วมัน ทุกจุด ก็ไปตอบการใช้งานจริงๆนะ ใช่ทุกจุดเลยเหมือนผนังไอ้ตัวนี้ครับพี่แก๊ป อืม จริงๆอ่ะผมออกแบบเป็นตัวกระจกใสนะครับ อ่า แต่ข้างบ้านบอกว่าไม่อยากเห็นผมก็ตามใจข้างบ้าน ซึ่งทุกอย่างมันมีเหตุผลมันทำไมต้องเป็นคุณล่ะทำไมไม่เป็นใสล่ะเพราะมันจะได้เห็นท้องฟ้าเขาบอกว่าเขาไม่อยากให้เราเห็นเขา อืม ผมก็ปิดให้ ครับอืมซึ่งจริงๆสุดท้ายมันก็จะกลับมาที่ไอ้เรื่องความสบายใจหรือการที่เราอยู่บ้านได้แบบเบาบางอย่างนี้ด้วยนะ ใช่ เพราะทุกอย่างพี่ว่ามันมีผลจริงๆเวลาเราอยู่ ไม่ว่าเราจะเลือกของที่โลเมนเทนแนนซ์ก็ตาม หรือแม้กระทั่งของที่มันไปตอบโจทย์ความสบายใจของเพื่อนบ้าน อือฮึ เพราะไม่งั้นเราก็จะอยู่ไปแล้วก็เพื่อนบ้านก็จะโว เขา ยวา ก็ ย จะมา ตลอด ทะเลาะกัน ผมว่ามันบ้านมันต้องเป็นสแตนดาร์ดของชีวิตที่ทำให้เรารู้สึกเบาลงครับ ไม่ทำให้เรารู้สึกเราหนัก อ่า อืม ครับ